คัพนะครับเราก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะครับว่าเราจะได้ไปดีใจนะครับนะประกอบกับประหลาดใจว่าทีมเรานะครับได้รับคัดเลือกไปนะครับนะเราได้ไปแล้วนี่นะครับด้วยความเป็นนักสู้นะครับในเรื่องของนักฟุตบอลอยู่แล้วนะครับคนไทยเราผมเชื่อนะครับว่าเราสู้ได้ทุกทีมนะครับในโลกนี้เพียงแต่ว่าความพร้อมของเราจะเตรียมนะครับความพร้อมหรือเอาวิธีการตรงไหนไปแข่งขันกับเขาแต่เมื่อพอเราแข่งขันแมตช์ที่2ที่3เข้าไปแล้วเราเริ่มที่จะมองศักยภาพของตัวเองแล้วนะครับว่าของเราต้องพัฒนาการนะครับให้มากกว่านี้เป้าหมายของเราถือว่ามันทะลุนะครับตรงที่เข้ารอบ4ทีมนี่ผมก็ถือว่าน้องๆนะครับประสบความสำเร็จนะครับในการไปครั้งนี้นะครับ